ส่วนของเขื่อนอุบลรัฐซึ่งเป็นจุดเก็บน้ำขนาดใหญ่ซึ่งรับน้ำมาจากตอนเหนือของเรานะครับณขณะนี้มีปริมาณน้ำไหลเข้ามากถึง8 ถึง 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับขณะนี้ก็มีการปรับเพิ่มการระบายจาก3 เป็น 5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับทางจังหวัดขอนแก่นเองกำลังจะมีการเรียกเชิญประชุมนะครับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำซึ่งจะมีผู้แทนของทางจังหวัด101 สารคาม กาฬสินธุ์เข้ามาด้วยเพื่อให้ได้รับทราบสถานการณ์ว่าเราได้มีการพร่องน้ำเพราะว่าเนื่องจากเราอยู่ทางเหนือน้ำนะครับก็คงจะแจ้งเตือนไปตามเส้นทางที่จะน้ำไหลนะครับของน้ำพองนะครับและก็น้ำชีของพวกเรานะครับเพื่อให้จังหวัดต่างๆได้เตรียมคงต้องกลับเรียนนิดนึงว่าในส่วนของจังหวัดนั้นได้มีการกำชับไปทางสำนักชลประทานที่ 6และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆให้ไปสำรวจความมั่นคงแข็งแรงนะครับของจุดที่เป็นแนวป้องกันน้ำทั้งหมดนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้งเองศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้จัดทำโครงการสร้างและพัฒนาอีกทางหนึ่ง 3. เพื่อแสวงหาอาสาสมัครให้เครื่องมือสื่อสารของตนเองผ่านช่องทางสื่อออนไลน์รับทราบถึงบทบาทหน้าที่และภารกิจมีเกียรติผู้รับการอบรมพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยทุกท่านนะผมอยู่101แล้วผมก็พยายามจัดด้วยตนเองทุกวันถ้าผมไม่ไปราชการที่ไหนแล้วก็ไปจัดในการวิทยุนะครับแล้วก็พอดีซึ่งจะทำให้ลดเพิ่มประสิทธิภาพในที่ประชุมของกรมการจังหวัดก็เลยช้าไปนิดหนึ่งเมื่อกี้แล้วประกอบกับวันนี้งานกระบี่นะครับเราก็เตรียมของที่เราจะไปขายทางภาคบ้านผู้นำชุมชนอะไรอย่างนี้นะครับที่ได้ประกอบข่าวโปรแกรมบันทึกเสียงไว้แล้วนะครับว่าในพื้นที่ในกรณีที่รับข้อมูลจากทางแจ้งให้อพยพว่าแจ้งแล้วขอให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปว่าแดนที่ใต้ในฝั่งอันดามันมันจะมี144ครับ